xong nè nhau xong đó đi số lên sốตัวnó nói quyệtว่าเขาไปกับเจ้าโน้ Valentine Day เนอะเขาไปกับลูกน้องquyด offer เนอะอ๋อมน้องย่องเลยอะเตียก็น้องย่องเลยเจนตัวเล็กเป๊ะเลยนะโอเคเจ้าของว่าquyดชิโนะว่าเขาไปกับลูกแต่ตอนนั้นเจกับมันนี่โจโตอิชะตอนนั้นเนอะโอเคเจลิตเนอะเอลองได้ฮอลล์เจ้าของผู้ใช้เช็คกับเขาว่าแต่เราต้องดีใจแล้วโอเค